กลางป่าใหญ่สิงโตตัวหนึ่งนอนหลับอย่างสงบจู่ๆหนูตัวเล็กวิ่งผ่านสิงโตสะดุ้งตื่นและจับหนูไว้ทันทีหนูขอชีวิตพร้อมพูดเบาๆว่าสักวันข้าอาจช่วยท่านได้สิงโตหัวเราะแต่ก็ปล่อยหนูไปโดยไม่คิดอะไรไม่นานหลังจากนั้นสิงโตกลับติดกับดักของนายพรานเสียงร้องดังไปถึงหูหนูตัวเดิมมันรีบกลับมากัดเชือกเพื่อช่วยสิงโตเชือกขาดสิงโตเป็นอิสระและเพิ่งเข้าใจว่าผู้ที่ตัวเล็กก็ยิ่งใหญ่ได้คติสอนใจอย่าดูถูกผู้อื่นผู้ที่ตัวเล็กก็มีคุณค่ามีเด็กชายยากจนคนหนึ่งเขาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหวังวันหนึ่งขณะเดินผ่านทุ่งนาเด็กชายพบหม้อเก่าใบหนึ่งฝังอยู่ในดินเมื่อเขาเปิดดูก็พบว่ามันเต็มไปด้วยทองคำหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความดีใจอย่างไม่เคยรู้สึกมาก่อนเด็กชายเริ่มคิดว่าถ้าหม้อหนึ่งยังมีทองมากขนาดนี้บางทีอาจมีทองซ่อนอยู่อีกมากมายเด็กชายตัดสินใจทิ้งหม้อทองไว้และออกเดินทางไปค้นหาทองที่มากกว่านั้นเมื่อเด็กชายกลับมาหม้อทองก็หายไปแล้วเขานั่งร้องไห้ด้วยความเสียใจเพราะความโลภทำให้เขาสูญเสียทุกอย่างเด็กชายได้เรียนรู้ว่าความโลภทำให้เราไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่มีเช้าวันหนึ่งในป่าแสนสงบกระต่ายตัวหนึ่งกำลังกระโดดเล่นอย่างร่าเริงส่วนเต่าก็ค่อยๆเดินไปอย่างมั่นคงกระต่ายฮ่าไม่มีใครวิ่งเร็วเท่าฉันหรอกเต่าอย่างเธอมีทางสู้ฉันได้แน่ทั้งสองตกลงแข่งขันกันใครถึงเส้นชัยก่อนจะเป็นผู้ชนะเต่าเดินช้ามากงีบสักหน่อยก็ยังทันกระต่ายประมาทและหลับไปแต่เต่ายังคงเดินต่อไปอย่างไม่หยุดยัง้งในที่สุดเต่าก็มาถึงเส้นชัยก่อนกระต่ายฉันประมาทเกินไปนิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าความพยายามและความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความเก่งเพียงอย่างเดียววันหนึ่งจิ้งจอกเจ้าเล่ห์เชิญนกกระสามาทานอาหารที่บ้านจิ้งจอกนำซุปร้อนๆมาเสิร์ฟในจานแบนมันซดซุปอย่างอร่อยแต่นกกระสากลับทำได้เพียงยืนมองนกกระสาพยายามใช้จงอยปากยาวๆแต่ก็ไม่อาจกินซุปจากจานแบนได้วันต่อมานกกระสาเชิญจิ้งจอกมาทานอาหารที่บ้านบ้างนกกระสาเสิร์ฟซุปในเหยือกคอยาวมันกินได้อย่างสบายแต่จิ้งจอกกลับไม่อาจแตะต้องซุปนั้นได้เลยมันเริ่มเข้าใจในสิ่งที่ตนเคยกระทำกับนกกระสาจิ้งจอกก้มหน้าขอโทษและเรียนรู้ว่าการเอาเปรียบผู้อื่นย่อมนำกลับมาสู่ตัวเราเองคติสอนใจจงปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความจริงใจเพราะสิ่งที่เราทำต่อผู้อื่นย่อมสะท้อนกลับมาหาเราเสมอมีวัว3 ตัวอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างรักใคร่และสามัคคีแต่ในป่าลึกใกล้ๆกันนั้นมีสิงโตตัวหนึ่งกำลังจ้องมองวัวทั้ง3ด้วยความหิวสิงโตพูดเสียงเบาเจ้ารู้ไหมวัวอีก2 ตัวไม่จริงใจกับเจ้าเลยพวกมันพูดถึงเจ้าในทางไม่ดีถ้าเจ้าแยกออกมาอยู่คนเดียวจะปลอดภัยกว่านะวัวทั้ง3เริ่มไม่เชื่อใจกันจากที่เคยอยู่ใกล้กันกลับค่อยๆแยกออกห่างความสามัคคีค่อยๆหายไปโดยไม่รู้ตัวเมื่อวัวแยกจากกันสิงโตก็ได้โอกาสที่รอคอยมันสามารถจัดการวัวทีละตัวโดยไม่มีใครมาช่วยเหลือในที่สุดวัวทั้ง3ก็พ่ายแพ้ไม่ใช่เพราะอ่อนแอแต่เพราะขาดความสามัคคีความสามัคคีคือพลังเมื่อแตกแยกก็ย่อมอ่อนแอกาลครั้งหนึ่งลมเหนือและดวงอาทิตย์
ถกเถียงกันว่า ใครกันแน่ที่ทรงพลังมากกว่า ทั้งสองมองเห็นชายคนหนึ่งเดินทางผ่านทุ่งหญ้าสวมเสื้อคลุมหนาแน่นป้องกันความหนาวพวกเขาตกลงกันว่าใครทำให้ชายผู้นั้นถอดเสื้อคลุมได้จะเป็นผู้ชนะลมเหนือเริ่มพัดแรงขึ้นและแรงขึ้นเรื่อยๆแต่ยิ่งลมแรงเท่าไหร่ชายผู้นั้นก็ยิ่งกอดเสื้อคลุมแน่นขึ้นเท่านั้นจากนั้นดวงอาทิตย์ก็ส่องแสงอ่อนโยนอบอุ่นและนุ่มนวลไม่นานนักชายผู้นั้นก็รู้สึกร้อนและค่อยๆถอดเสื้อคลุมออกลมเหนือยอมรับความพ่ายแพ้และเรียนรู้ว่าพลังที่แท้จริงไม่ใช่ความรุนแรงแต่คือความอบอุ่นและเมตตาวันหนึ่งในวันที่อากาศร้อนจัดอีกาตัวหนึ่งบินหาน้ำด้วยความกระหายในที่สุดอีกาก็พบเหยือกน้ำใบหนึ่งแต่น้ำในเหยือกมีอยู่น้อยมากอีกาพยายามดื่มน้ำแต่ไม่ว่าจะทำอย่างไรก็ยังดื่มไม่ถึงอีกาไม่ยอมแพ้มันหยุดคิดและมองไปรอบๆเพื่อหาวิธีแก้ปัญหาอีกาบินออกไปเพื่อหาก้อนหินอีกากลับมาพร้อมก้อนหินและเอาก้อนหินใส่ลงไปในเหยือกน้ำหลังจากนั้นน้ำก็เต็มเหยือกพอดีอีกาดื่มน้ำอย่างมีความสุขและรู้สึกภูมิใจที่ไม่ยอมแพ้นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าสติปัญญาและความพยายามสามารถช่วยแก้ปัญหาได้เสมออย่ายอมแพ้แม้ในวันที่ยากลำบากสุนัขตัวหนึ่งคาบชิ้นเนื้อไว้ในปากมันเดินอย่างภูมิใจไปตามทางในชนบทระหว่างทางสุนัขเดินขึ้นไปบนสะพานไม้เก่าๆที่ทอดข้ามแม่น้ำใสผิวน้ำสะท้อนแสงระยิบระยับเมื่อสุนัขก้มมองลงไปในน้ำมันเห็นเงาของตัวเองแต่เข้าใจผิดคิดว่าเป็นสุนัขอีกตัวหนึ่งสุนัขตัวนั้นต้องมีชิ้นเนื้อใหญ่กว่าแน่มันคิดในใจความอยากได้เริ่มครอบงำสุนัขเห่าเสียงดังใส่เงาในน้ำและอ้าปากหวังจะแย่งชิ้นเนื้ออีกชิ้นหนึ่งทันใดนั้นชิ้นเนื้อในปากก็หลุดร่วงลงไปในน้ำและจมหายไปต่อหน้าต่อตาสุนัขยืนมองผิวน้ำอย่างเศร้าใจมันเพิ่งตระหนักว่าความโลภทำให้มันสูญเสียทุกอย่างเมื่อเราโลภในสิ่งที่ยังไม่ได้มาเราอาจสูญเสียสิ่งที่มีอยู่โดยไม่รู้ตัววันหนึ่งในทุ่งหญ้าแสนสดใสมดตัวน้อยกำลังขยันเก็บอาหารไม่ไกลจากนั้นตั๊กแตนกำลังร้องเพลงอย่างสนุกสนานอากาศดีแบบนี้ไม่เห็นต้องทำงานเลยสนุกดีกว่ามดถ้าไม่เตรียมอาหารไว้พอถึงฤดูหนาวจะลำบากนะตั๊กแตนไม่เป็นไรหรอกฤดูหนาวยังอีกนานไม่นานนักฤดูหนาวก็มาถึงอาหารหายากและอากาศหนาวเย็นตั๊กแตนหนาวจังฉันไม่มีอาหารเลยเข้ามาก่อนสิฉันแบ่งอาหารให้ได้ตั๊กแตนขอบคุณมากฉันจะไม่ลืมบทเรียนนี้เลยนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการขยันและรู้จักเตรียมตัวจะช่วยให้เราผ่านทุกฤดูกาลของชีวิตได้อย่างปลอดภัยครับมีเต่าตัวหนึ่งอาศัยอยู่อย่างสงบสุขชีวิตช่างเรียบง่ายเหลือเกินข้าอยู่ตรงนี้ก็ดีแล้วทันใดนั้นนกอินทรีผู้เฉลียวฉลาดก็บินลงมาจากท้องฟ้าเต่าน้อยเจ้าเคยอยากเห็นโลกจากที่สูงบ้างหรือไม่ข้าสามารถพาเจ้าบินขึ้นไปเห็นภูเขาและท้องฟ้าได้อย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนจริงหรือข้าไม่เคยบินมาก่อนเลยเต่าหลงเชื่อคำพูดหวานและยอมให้นกอินทรีพาบินขึ้นสู่ท้องฟ้าโอ้โลกช่างกว้างใหญ่จริงๆแต่ไม่นานนกอินทรีก็ปล่อยเต่าลงจากฟ้าเดี๋ยวก่อนทำไมเจ้าทำเช่นนี้คติสอนใจนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าหลงเชื่อคำพูดเพียงเพราะฟังดูดีหากไม่คิดให้รอบคอบริมลำธารใสในป่ามดตัวน้อยกำลังดิ้นรนเอาชีวิตรอด
นกพิราบผู้ใจดีเห็นเข้าจึงรีบช่วยเหลือ จับใบไม้นี้ไว้เร็ว ขอบคุณท่านมาก หากมีโอกาสข้าจะตอบแทนบุญคุณนี้ ช่วยกันในยามลำบากก็พอแล้ว ไม่นานนักอันตรายก็คืบคลานเข้ามาโดยที่นกพิราบไม่รู้ตัว ในพราน เจ้านกตัวนี้จะเป็นเหยื่อของข้ามดตัวน้อยเห็นเหตุการณ์จึงรีบลงมือทันที ถึงตาข้าแล้ว นกพิราบ เจ้าช่วยชีวิตข้าไว้ขอบใจมาก ความเมตตาที่ให้ไปย่อมย้อนกลับมาเสมอ คติสอนใจ ความดีไม่เคยสูญเปล่า แม้การช่วยเหลือเพียงเล็กน้อยก็อาจเปลี่ยนชะตาชีวิตได้ ในบ้านไม้หลังเก่าอันเงียบสงบ มีกลุ่มหนูตัวเล็กอาศัยอยู่ร่วมกัน พวกมันใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง เพราะรู้ดีว่า แมวคืออันตรายที่น่ากลัวที่สุด วันหนึ่ง แมวตัวใหญ่ย่องเข้ามาในบ้าน ด้วยสายตาเงียบงันแต่แฝงไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม หนูหลายตัวตกใจและรีบหนีไปซ่อนตัว เมื่อหนูไม่กล้าลงมา แมวจึงคิดอุบาย มันแกล้งนอนนิ่งทำเหมือนตาย หวังให้หนูหลงเชื่อและออกมา หนูตัวหนึ่งแอบมองจากที่สูง มันไม่เชื่อในสิ่งที่เห็น และพูดขึ้นด้วยเสียงมั่นใจ ต่อให้เจ้าจะดูเหมือนตาย เราก็ไม่เข้าใกล้เจ้า หนูทั้งหลายจึงไม่หลงกล พวกมันเลือกอยู่ห่างจากอันตราย คติสอนใจ อย่าเชื่อคนเจ้าเล่ห์ที่แกล้งทำเป็นดี มีกบฝูงหนึ่งอาศัยอยู่ พวกมันใช้ชีวิตอย่างสงบสุข กบตัวหนึ่งพูดว่า พวกเราไม่มีผู้นำเลย ดูไม่เป็นระเบียบ กบอีกตัวพูด น่าจะมีนายมาปกครองพวกเราบ้างนะ เราจะได้ยิ่งใหญ่เหมือนสัตว์อื่น เทพเจ้าจึงส่งนายมาให้กบตู้ม กบร้อง โอ้ยน่ากลัวจัง เมื่อเวลาผ่านไป กบก็รู้ว่า ท่อนไม้ไม่ทำอะไรเลย กบหัวเราะ นี่หรอ นายของเรา มันไม่เห็นน่ากลัวเลย กบไม่พอใจ จึงขอนายที่แข็งแกร่งกว่านี้ คราวนี้ เทพเจ้าส่งนกกระสามาแทน กบร้อง ช่วยด้วย มันกินพวกเรา คติสอนใจ ผู้ที่ไม่พอใจในสิ่งที่มี อาจได้สิ่งที่แย่กว่าเดิม มีชายยากจนคนหนึ่ง อาศัยอยู่ลำพัง เขาเป็นคนขยัน สิ่งที่เขามีในวันนั้น คือข้าวเพียง1 ถุง เขาหุงข้าวอย่างระมัดระวังไม่ให้เหลือทิ้ง มื้ออาหารเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความพอใจ จู่ๆก็มีคนเดินเข้ามา เป็นคนเดินทางที่ดูอ่อนแรงและหิวโหย คนเดินทาง ขอข้าวสักนิดได้ไหม ชายยากจนมองถุงข้าวด้วยใจหนักอึ้ง เชิญกินเถอะ ทั้งสองนั่งกินข้าวร่วมกันอย่างเป็นกันเอง คนเดินทาง ขอบคุณ น้ำใจของคุณมีค่ามาก ข้าวในถุงเหลือน้อยลง แต่หัวใจกลับอิ่มเอม คนเดินทางกล่าวลาแล้วออกเดินต่อ เช้าวันถัดมา ชาวบ้านนำอาหารมาแบ่งปัน น้ำใจเล็กๆกลับส่งต่อเป็นความอบอุ่นทั้งหมู่บ้าน ยายแก่ตื่นขึ้นมาพร้อมเสียงไก่ขัน เธอใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายกับหม้อข้าวใบเก่า วันนี้ยายตัดสินใจหุงข้าวมากกว่าปกติ เพื่อแบ่งให้เด็กๆในหมู่บ้าน ขณะยกหม้อข้าว เสียงแกรกก็ดังขึ้นเบาๆ หม้อข้าวแตกน้ำข้าวไหลออก หม้อใบเดียวของยาย เธอพึมพำเบาๆ ยายเก็บข้าวที่ยังพอใช้ได้ด้วยความเสียดายแต่ไม่โกรธ เด็กๆแวะมาหายายและเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ไม่เป็นไรนะยาย เด็กๆพูดพร้อมรอยยิ้ม ข่าวเรื่องหม้อข้าวแตกแพร่ไปทั่วหมู่บ้าน เพื่อนบ้านนำหม้อข้าวใบใหม่มาให้ยาย ยายยกมือไหว้ด้วยน้ำตาแห่งความซาบซึ้ง คืนนั้นยายหุงข้าวในหม้อใบใหม่เป็นครั้งแรก ข้าวสุกหอมฟุ้งไปทั่วบ้านเล็กๆ ยายแบ่งข้าวให้เด็กๆและเพื่อนบ้านเหมือนเดิม หม้อข้าวแตกกลับทำให้หัวใจทุกคนใกล้กันมากขึ้น บางสิ่งแตกไปแต่ความเมตตากลับเพิ่มขึ้น ตั้งแต่นั้นมายายรู้ว่าความเอื้อเฟื้อคือหม้อข้าวที่ไม่เคยแตก ยายชราคนหนึ่ง อาศัยอยู่กับหลานชายเพียง2 คน ยายลุกขึ้นหุงข้าวเตรียมอาหารตั้งแต่เช้า ส่วนหลานยังคงนั่งเฉย
ไม่ช่วยงานใดๆ ยายจึงไปทำงานที่นาเพียงลำพัง หลานนอนเล่นอยู่บ้านไม่รู้สึกเดือดร้อนใดๆ แดดเริ่มร้อน ยายเริ่มเหนื่อยล้า เย็นวันนั้นกลับมาด้วยร่างกายอ่อนแรงคำพูดของยายทำให้หลานเริ่มรู้สึกผิด เช้าวันถัดมา หลานตื่นแต่เช้า งานที่เคยหนักกลับเบาลงเมื่อช่วยกัน เย็นวันนั้นบ้านหลังเล็กเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ความขยันไม่เพียงทำให้ชีวิตดีขึ้น แต่ยังทำให้หัวใจของคนในบ้านใกล้กันมากขึ้น ยามเช้าในหมู่บ้านเล็กๆ อากาศเย็นสบาย ยายชราตื่นตั้งแต่ฟ้ายังสลัวเพื่อเตรียมหุงข้าวเหนียว ไอน้ำลอยขึ้นจากหวด ยายค่อยๆพลิกข้าวด้วยความตั้งใจ ยายห่อข้าวเหนียวด้วยใบตองอย่างประณีต เมื่อทุกอย่างพร้อม ยายแบกตะกร้าข้าวออกจากบ้าน ยายนั่งขายข้าวเหนียวตรงทางผ่านของชาวบ้าน ชาวบ้านหลายคนเห็นน้ำใจของยายต่างยิ้มตาม ข้าวเหนียวในตะกร้าเหลือไม่มากแล้ว ยายเก็บของและเดินกลับบ้านอย่างเงียบๆ วันนี้ยายขายได้ไม่มาก แต่หัวใจอิ่ม เช้าวันต่อมา ยายก็ยังตื่นมาหุงข้าวเหมือนเดิม ความดีอาจไม่ทำให้เรารวย แต่ทำให้โลกน่าอยู่ขึ้นเสมอ มีบ้านอยู่ติดกัน2 หลัง แต่ผู้อยู่อาศัยต่างกันโดยสิ้นเชิง คนขยันตื่นแต่ฟ้ายังไม่สว่าง เตรียมออกไปทำงาน ส่วนคนขี้เกียจยังนอนหลับสบายไม่สนใจเวลา คนขยันเดินออกสู่ทุ่งนาอย่างมุ่งมั่น แดดเริ่มแรงแต่เขายังคงทำงานไม่หยุด คนขี้เกียจค่อยทำพรุ่งนี้ก็ได้ ฤดูเก็บเกี่ยวมาถึง คนขยันยิ้มด้วยความภูมิใจ บ้านของเขามีข้าวเต็มยุ้ง ส่วนบ้านของคนขี้เกียจกลับว่างเปล่า คนขี้เกียจเริ่มรู้สึกถึงผลของการไม่ลงมือทำ คนขี้เกียจรับข้าวพร้อมสัญญากับตัวเอง วันต่อมาเขาตื่นเช้าและเริ่มทำงานเป็นครั้งแรก ความขยันเปลี่ยนชีวิตได้ หากเราเริ่มลงมือวันนี้ ยุ้งข้าวหลังใหญ่ ตั้งอยู่เงียบๆกลางทุ่งนา แมวตัวหนึ่งถูกมอบหมายให้เฝ้ายุ้งข้าวทุกคืน ใครอยู่ตรงนั้น อย่าจับฉันเลยฉันแค่หิว ครอบครัวฉันอยู่หลังยุ้ง ไม่มีข้าวกินมาหลายวัน หน้าที่ของฉันคือปกป้องข้าวของชาวนา แมวชะงัก เพราะไม่เคยได้ยินหนูพูดแบบนี้ ทั้งสองเงียบต่างคิดถึงหน้าที่ของตน ถ้าฉันไม่ทำให้ข้าวเสีย ขอแค่นิดเดียวได้ไหม กินเฉพาะเมล็ดที่ตกหล่น ห้ามแตะถุงข้าว หนูเก็บกินแต่เมล็ดข้าวที่หล่นจริงๆ หลายวันผ่านไป ยุ้งข้าวยังคงเรียบร้อย ชาวนาเข้ามาดูยุ้งข้าวอย่างพอใจ เมื่อเราเข้าใจกันศัตรูก็อาจกลายเป็นเพื่อนร่วมโลก เสียงไก่ขันปลุกทุกคนให้ตื่นรับวันใหม่ ส่วนหมาเฝ้าบ้านก็นั่งมองรอบๆอย่างระวัง ไก่กับหมาเริ่มโต้เถียงกันว่าใครสำคัญกว่ากัน เช้าวันนั้นเจ้าของบ้านออกไปทำงานนอกหมู่บ้าน บ้านเงียบลง เหลือเพียงไก่กับหมา จู่ๆก็มีเงาคนแปลกหน้าเดินผ่านรั้ว ไก่ส่งเสียงดังไม่หยุดช่วยเตือนภัย หมาก็วิ่งไล่คนแปลกหน้าออกไป บ้านกลับมาปลอดภัยอีกครั้ง ไก่บอกว่า ถ้าไม่มีนายฉันคงไม่ไหว หมาบอกว่า เราต้องช่วยกัน ตอนเย็นเจ้าของบ้านกลับมาอย่างปลอดภัย เขาลูบหัวหมาและมองไก่อย่างเอ็นดู ไม่มีใครสำคัญกว่ากัน หากทุกคนทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด มีชาวนาผู้ใจดี อาศัยอยู่กับวัว3 ตัว วัวตัวแรกเดินนำอย่างแข็งขัน ไม่เคยบ่นแม้แดดจะร้อน วัวตัวที่2ทำงานตามเพื่อน ไม่เร่ง ไม่ช้า แค่ทำไปเรื่อยๆ แต่วัวตัวสุดท้ายมักหยุดพัก
บนเหนื่อยและแอบนอนใต้ต้นไม้ เมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยว ข้าวในนาที่สมบูรณ์ก็ออกรวงเต็มทุ่ง วัวตัวแรกมองผลงานด้วยความภูมิใจ วัวตัวที่สองยิ้มเงียบๆรับผลจากสิ่งที่ทำ วัวตัวสุดท้ายเริ่มรู้สึกเสียใจ เมื่อเห็นผลต่างกัน เช้าวันใหม่ วัวทั้งสามออกแรงพร้อมกัน งานหนักกลับดูเบาลง เมื่อทุกคนช่วยกัน นาทุกนากลับอุดมสมบูรณ์ วัวทั้งสามเรียนรู้ว่า ความขยันนำมาซึ่งความสุข มีเศรษฐีผู้มั่งคั่ง อาศัยอยู่ในบ้านหลังใหญ่ ไม่ไกลจากนั้น ยาจกคนหนึ่ง อาศัยอยู่ในกระท่อมเก่าๆริมเมือง วันหนึ่ง เศรษฐีขับรถม้าผ่านตลาด และเห็นยาจกนั่งอยู่ เศรษฐีมองยาจกด้วยความสงสัย เจ้ามีอะไรถึงดูมีความสุข ทั้งที่ไม่มีทรัพย์สินเลย ยาจกตอบว่า ข้ามีวันนี้ มีข้าวกิน และมีรอยยิ้มของผู้คน คืนนั้น เศรษฐีกลับบ้าน แต่กลับนอนไม่หลับ เขาเริ่มมองทรัพย์สินรอบตัวด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป เช้าวันถัดมา เขานำอาหารและเสื้อผ้ามามอบให้ยาจก ยาจกรับด้วยรอยยิ้มและคำขอบคุณจากใจ เศรษฐีรู้สึกเบาสบายอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ตั้งแต่นั้นมา เขาเริ่มแบ่งปันให้ผู้คนในเมือง เศรษฐีได้เรียนรู้ว่า ความสุขไม่อาจซื้อได้ด้วยเงิน มีเด็กชายคนหนึ่งทำหน้าที่เลี้ยงแกะอยู่บนเนินเขา เด็กชายเริ่มรู้สึกเหงาและเบื่อมากไม่มีอะไรสนุกเลย เด็กชายตะโกนเสียงดัง ช่วยด้วยหมาป่ามาแล้ว ชาวบ้านพูด จริงเหรอ อยู่ไหน เด็กชายหัวเราะ แค่ล้อเล่นครับ เด็กชายโกหกแบบนี้อีกหลายครั้ง ชาวบ้านเริ่มไม่เชื่อเขาแล้ว ช่วยด้วยครับหมาป่ามาแล้ว คราวนี้มาจริง ช่วยผมด้วยนะครับ แต่ไม่มีใครขึ้นมาเลย เพราะเด็กชายโกหกบ่อยครั้ง เมื่อพูดความจริง ก็ไม่มีใครเชื่อเขาอีกแล้ว คติสอนใจ คนที่พูดโกหกบ่อย แม้พูดความจริง ก็ไม่มีใครเชื่อ วันหนึ่ง จิ้งจอกตกลงไปในบ่อลึก มันพยายามปีนขึ้นแต่ไม่สำเร็จ ไม่นาน แพะเดินผ่านมาใกล้บ่อ มันมองลงไปและถามด้วยความเป็นห่วง จิ้งจอกแซงพูดอย่างสบายใจ บอกว่าในบ่อนั้นมีน้ำใสและเย็นชื่นใจมาก แพะหลงเชื่อคำพูด จึงกระโดดลงไปในบ่อโดยไม่คิดให้รอบคอบ จิ้งจอกเหยียบหลังแพะแล้วกระโดดออกจากบ่อ ทิ้งแพะไว้ข้างหลัง แพะยืนอยู่ในบ่ออย่างเศร้าใจ และได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญในวันนั้น คติสอนใจ จงคิดให้รอบคอบก่อนเชื่อคำพูดของผู้อื่น กวางตัวหนึ่ง ยืนอยู่อย่างสงบ มันเป็นกวางที่แข็งแรง กวางเดินมาหยุดที่แม่น้ำใส มันจ้องมองเขานั้นนานกว่าที่เคย หัวใจเผลอล่องลอยไปกับภาพสะท้อน ทันใดนั้น เสียงหอนของหมาป่าดังแว่วมาจากที่ไกลๆ กวางสะดุ้งเงยหน้า หัวใจเต้นแรง แต่ก่อนจะทันตั้งสติ มันก็ออกวิ่งสุดแรง กวางวิ่งฝ่าป่าอย่างตื่นตระหนก ไม่มองทางไม่หันกลับ ทันใดนั้น เขาอันงดงามที่มันเคยภูมิใจ กลับไปติดอยู่กับกิ่งไม้ต่ำ ยิ่งดิ้นยิ่งติดแน่น และมันก็ได้เข้าใจว่า สิ่งที่เคยหลงไหล อาจเป็นสิ่งที่นำอันตรายมาให้ ด้วยแรงสุดท้าย กวางดิ้นหลุดจากกิ่งไม้ แล้ววิ่งหายไปในป่าลึก ตั้งแต่นั้นมา มันไม่เคยหลงมองเงาในน้ำอีก เด็กชายคนหนึ่งกำลังเตรียมตัวไปเลี้ยงควาย ตรงนี้แหละ กินให้อิ่มนะ เด็กชายพักใต้ต้นไม้ใหญ่ ไม่รู้เลยว่ามีใครกำลังมองดูอยู่ เด็กน้อย วันนี้เจ้าโชคร้ายแล้ว เด็กใจสั่นแต่คิด ต้องใจเย็นอย่าหนี เสือ ส่งควายมา แล้วข้าจะปล่อยเจ้าไป เด็ก พี่เสือ ควายตัวนี้ยังผอม กินไปก็ไม่อิ่มหรอก เสือ
งั้นเหรอ เด็ก ถ้ารออีกหน่อยให้มันกินข้าวให้อ้วน พี่เสือจะได้กินอิ่มกว่าเดิม เสือ เอาเถอะข้าจะรอ เด็กชายค่อยๆจูงควายเดินจากไป โดยไม่หันกลับมา วันนั้นเด็กเลี้ยงควายรอดชีวิต เพราะเขารู้จักใช้สติปัญญา